ไปเที่ยวหาดบางทะเลกันว้าวถึงหาดแล้วค่ะวิวสวยมากเลยวันนี้หาดสะอาดมากเลยทุกคนต้องมาวันหยุดกันนะไม่มีคนเลยสวยมากเรียบมากหาดบางทะเลนะไปลงยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยสูงอ่ะสะอาดมากดูน้องหมาเล่นน้ำร้อนเหรอลูกร้อนเหรอคะชอบเล่นน้ำเหรอขนาดเรายังร้อนวันที่2เราจะไปเที่ยวหาดเสากันนะคะแต่ตอนนี้ฉันขอแวะกินข้าวก่อนฉันหิวมากเลย
นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากอร่อยน้ำข้นมากเลยเหมาะร้านนี้เหมาะล้ำขนาดมาอร่อยไหมกินอร่อยมากเลยหนูอะไรจ้าอะไรจ้าหายใจแรงมากพระว่าลงไปเล่นน้ำเลยเขาไม่กล้าลงสองแม่ลูกสนุกกันใหญ่เลยเอาตีแม่น้ำ